โอ้มีกี่อันเนี่ยเดี๋ยวหนูขอนับก่อนนะคะสวัสดีค่ะพบกับใบบัวอีกแล้วนะคะวันนี้ใบบัวจะมารีวิวขนมมาใหม่จากเกาหลีนะคะซันยองบิสกิตแท่งนะคะเป็นขนมมินเนี่ยนค่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยนะคะมีทั้งหมด3อย่างนะคะเดี๋ยวหนูเอามาให้ดูหมดเลยนะคะนี่นะคะอย่างแรกเป็นกระปุกค่ะว้าวอันที่2เป็นแท่งค่ะต่อไปอันที่3นะคะเป็นเยลลี่ค่ะเยลลี่น่ากินสุดๆเลยอยากกินนะคะนี่นะคะมันจะเป็นกระปุกออมสินนะคะหล่นนี่ค่ะนี่นะคะหนูซื้อมา129 บาทค่ะอันนี้เป็นกระปุกนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะนี่ค่ะเป็นกระปุกจริงๆด้วยค่ะมินเนี่ยนช็อกโกสเต็กฮันนี่บัตเตอร์เฟลเวอร์นะคะนี่นะคะเป็นแบบกล่อง37 บาทนะคะอันนี้รสเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นกล่องนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นเยลลี่ค่ะเยลลี่รสส้มนะคะนี่นะคะรสส้มมันเป็นรูปหน้าตามิเซียนหน้าตามันตลกมากเลยค่ะสวัสดีหนูชื่อมินเนี่ยนครับนี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมมินเนี่ยนกันเลยนะคะตกใจหมดเลยค่ะเป็นซิปนี่นะคะเยลลี่มีค่ะที่ท็อปค่ะ35 บาทนะคะ7 บาทค่ะส่วนอันนี้นะคะนี่นะคะ129 บาทน่ารักมากเลยค่ะงั้นเรามากินขนมกันก่อนเลยนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่าน่ารักมากเลยค่ะน้องทามินเนี่ยนแต่มีข้างเดียวอะค่ะงั้นเรามาลองชิมกันเลยนะคะหรือว่าเราชิมกันแล้วดีกว่านะคะอร่อยมากเลยค่ะอร่อยที่สุดเลยค่ะโอเคอยู่ค่ะจะนิ่มๆนะคะนิ่มๆค่ะนิ่มนิดนึงนะคะอร่อยมากเลยค่ะเป็นรสส้มจริงๆด้วยนะคะว้าวอร่อยที่สุดเลยค่ะเยลลี่เป็นรูปมินเนี่ยมันไม่ใช่รูปรองเท้าเดี๋ยวพูดผิดค่ะขอรู้หน่อยค่ะน่ารักมากเลยค่ะนุ่มเลยค่ะบีบเอามาบีบเล่นดีไหมเนี่ยคะเอาเป็นมูนี่อีกมูนี่ตัวเล็กมากเลยค่ะอร่อยดีฉันเลยอร่อยดีเจอฉันอยู่นี่ลองเปิดรสน้ำผึ้งแบบกล่องกันดูก่อนนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านี่นะคะอ้าวมี3 ซองค่ะเพื่อนๆดูเยอะมากเลยค่ะ1 2 3มี3 ซองเลยค่ะจะกินหมดไม่ได้หนูแล้วค่ะซองเป็นรูปน่ารักมากเป็นรูปมินเนี่ยนด้วยตัวนี้มันกลัวค่ะแล้วตัวนี้ก็น่ารักดีนะคะด้านหลังอ่ะพวกนี้ก็เหมือนกันหมดเลยค่ะด้านหลังนี่นะคะเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะสวัสดีหนูพูดไม่ได้หนูเป็นขนมนี่นะคะเราแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะเราชิมดูด้วยนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวหนูเอาออกมาเลยนะคะมีอันเดียวอะค่ะหนูไปสอนดูแล้วดูค่ะข้างในกันนะคะโอ้มันขาดเลยค่ะนี่นะคะอีกส่วนหนึ่งประกอบมากันเป็นแบบนี้นะคะพี่จัดตัวนี้นะคะแต่มันหลุดแล้วอะค่ะ
กินอันไหนก่อนดีอันนี้ดีกว่าค่ะแข็งมากเลยค่ะทุกคนแต่ก็อร่อยดีนะคะรสชาติก็เหมือนน้ำผึ้งนะคะคล้ายๆค่ะเรามาแกะแบบกระปุกกันนะคะแกะตรงนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะแกะนะคะแกะออกมาเลยค่ะแกะออกมาก่อนนะคะได้แล้วค่ะอีกฝั่งนึงนี่นะคะได้2 ฝั่งแล้วจะเปิดออกมาเลยค่ะเปิดดูกันว่าข้างในจะมีกี่อันโอ้มีกี่อันเนี่ยเดี๋ยวหนูขอนับก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 อันค่ะว้าวนี่นะคะหน้าตาก็เหมือนกันนี่วางไว้เลยโอ้โหเยอะมากเลยค่ะเยอะกว่าอันเดิมอีก8 อันนะเพื่อนๆค่ะอันนี้สามารถเป็นกระปุกออมสินได้ด้วยนะคะเพราะมันมีรูตรงนี้ค่ะนี่น่ารักมากเลยนะคะนี่นะคะที่มันติดอยู่กับฟินนี่นะคะแล้วก็เลยแกะออกมาค่ะนี่น่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะเก็บไว้หยอดค่ะโอเคนี่นะคะน่ารักมากเลยหน้าตาปกติจะเป็นมินิมินิจะพูดได้ไงเนี่ยมาเปิดในกระปุกให้ดูกันนะคะว่าจะแตกหรือเปล่าอันนี้ไม่หักค่ะว้าวไม่หักค่ะล่มกลางมันไม่มีตรงนี้ค่ะมันไม่ใช่ล่มมันจะรสเดียวกันกับกล่องนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งตอนนั้นด้วยนะคะบ๊ายบายเลิฟนะคะถ้าอยากให้น้องไม่ว่าทำคลิปอะไรเมนใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะบ๊ายบายน้องไม่ว่าขอตัวลาไปกินขนมก่อนนะคะบ๊ายบายเลิฟนะคะ